สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาวาดรูปเป็นรูปทิวทัศน์นะครับยามเย็นนะครับมีทิวไม้เป็นสีเหลืองส้มนะครับก็เริ่มต้นก็จะใช้สีฟ้าระบายด้านบนแล้วก็ด้านล่างที่เป็นแม่น้ําแล้วก็ใช้สีเขียวนะครับเป็นหย่อมๆบางส่วนต่อมาก็จะลงเป็นสีเหลืองนะครับสีที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีไม้ระบายน้ำซึ่งบรรยากาศก็จะเน้นเป็นสีเหลืองส้มนะครับตอนนี้ก็ลงสีเหลืองเป็นพื้นก่อนแล้วก็ลงสีน้ำตาลนะครับลงสีน้ำตาลค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำพื้นหลังก่อนนะครับสีไม้ระบายน้ำนี้หลังจากที่เราเอาน้ำลงสีหมดแล้วเราจะเอาน้ำลงสีก็จะซึมเข้าหากันจะออกคล้ายๆสีน้ำเลยนะครับก็ลงสีน้ำตาลหลายๆเฉดแล้วก็เอาสีเหลืองเกลี่ยอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มเกลี่ยเป็นตะลิ่งริมแม่น้ำนะครับก็ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆตรงที่ต้องการให้เงามันเด่นชัดมากขึ้นนะครับตวัดสีไปเบาๆเพื่อให้เห็นเป็นความลึกของริมแม่น้ำนะครับหลังจากนั้นก็ใช้น้ำแล้วก็ใช้ผู้กันจุ่มน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆเคลียร์สีเมื่อโดนน้ำมันก็จะมีความสดแล้วก็มันก็จะละลายแล้วก็ซึมเข้าหากันจะออกคล้ายๆกับสีน้ำเลยนะครับก็จะจุ่มตรงบริเวณที่เป็นสีอ่อนก่อนแล้วก็ค่อยไล่เข้มไปเรื่อยๆนะครับก็เกลี่ยสีให้มันกลืนเข้าหากันเริ่มต้นเราก็จะเน้นเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆก่อนเน้นภาพบรรยากาศก่อนนะครับส่วนรายละเอียดเราก็จะไปลงทีหลังก็ค่อยเสียสีเข้าไปให้มันซึมให้มันซอฟเข้าหากันนะครับภาพตอนแรกนี่มันยังไม่เด่นชัดนะครับเพราะเรายังไม่ได้ลงในส่วนของเงาของภาพจะลงบรรยากาศแล้วก็แสงก่อนสุดท้ายก็จะจุ่มน้ำแล้วก็เปลือกแกะสีที่เป็นสีที่เข้มที่สุดนะครับตอนนี้ก็ได้บรรยากาศที่เป็นภาพรวมๆแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้น้ำแห้งนะครับแล้วก็เอาสีที่เป็นสีน้ำตาลมาเขียนลวดลายเป็นต้นไม้ที่อยู่ในระยะไกลๆก็จะเห็นเป็นลางๆนะครับยิ่งไกลๆมันก็จะเห็นเป็นแบบลางๆไม่ค่อยเด่นชัดยิ่งใกล้เข้ามาก็จะเห็นชัดมากขึ้นยิ่งใกล้เข้ามาอีกก็จะเห็นเงาที่มีความคมชัดมากขึ้นนะครับก็ค่อยตวัดลากเป็นทิวต้นไม้นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นต้นไม้ไกลๆละต่อไปก็จะตวัดหยักๆเป็นใบไม้ที่อยู่ไกลๆครับเราค่อยๆตวัดไปเรื่อยๆนะครับเราตวัดโดยไม่มีทิศทางเพราะใบไม้เวลามันอยู่ในสภาพอากาศเนี่ยมันก็จะไม่เป็นทิศทางเดียวกันมันก็จะอยู่หลากหลายทิศทางนะครับก็ค่อยๆตวัดทำเป็นกระยิกตวัดไปเรื่อยๆต่อไปนะครับก็จะใช้สีดำตรงนี้ก็จะใช้เป็นดินสอสีดำก่อนนะครับเพื่อว่าเส้นที่เราลากเนี่ยหลังจากที่เราลงน้ำเนี่ยเส้นดินสอมันก็จะไม่ละลายเหมือนกับสีน้ำเหมือนกับสีไม้ระบายน้ำครับก็ลงสีดินสอที่เป็นสีเข้มลงไปเป็นพุ่มไม้ที่อยู่กลางๆพุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆบางส่วนแล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับค่อยตวัดดินสอไปเรื่อยๆเป็นริ้วๆเป็นต้นไม้
เริ่มต้นก็ทำเป็นต้นตรงๆไปก่อนแล้วก็ค่อยๆตวัดซ้ำจากล่างโดยสังเกตต้นไม้ทั่วไปในธรรมชาตินะครับโคนของมันก็จะโตแล้วก็ค่อยๆเล็กขึ้นไปแล้วก็ด้านบนก็จะมีกิ่งก้านสาขามากมายนะครับก็ลงไปเรื่อยๆตวัดไปเรื่อยๆนะครับทำปัจจัยนะครับด้านล่างก็ลงเป็นในส่วนของโคนของไม้ก็จะตัวไหนแล้วก็จะมีเงาเราก็สามารถลงดินสอเป็นเงาที่โคนของมันได้นะครับก็ใส่กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงไหนที่ต้องการเป็นเงาเพื่อให้ภาพชัดเนี่ยเราก็จะเอาสีดำนี่แหละเอาดินสอสีดำนี่แหละไปลงนะครับภาพก็จะมีความคมชัดแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับก็ค่อยตวัดไปเรื่อยๆครับตรงในส่วนของตะลิ่งแม่น้ำเราก็ต้องการให้มันลึกลงไปอีกก็ใช้ดินสอมาช่วยนะครับค่อยๆเกลี่ยตรงไหนที่ต้องการให้เห็นเป็นเงาก็เอาสีดำไปเกลี่ยอย่างนั้นก็เอาสีน้ำตาลนะครับไปทำเป็นใบก็ลงเป็นหยักๆให้เป็นใบที่อยู่เป็นพุ่มๆใครที่ชอบวาดภาพใครที่รักในการวาดภาพนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้าได้ให้กันได้นะครับหลังจากนั้นก็เอาพวกกันไปจุ่มน้ำนะครับแล้วก็จุ่มตรงที่เป็นใบไม้ใบไม้ก็จะค่อยๆสีก็ค่อยกลืนเข้าหากันแล้วก็เป็นพุ่มไม้ที่มีความเด่นชัดมากขึ้นนะครับค่อยแตะไปเรื่อยๆนะครับภาพที่วาดนะอันจริงจะช้ากว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เพื่อให้เวลามันเพื่อเวลามีจำกัดก็เลยกรอให้มันเร็วขึ้นประมาณ3เท่านะครับเพื่อให้มันเร็วมากขึ้นก็ค่อยลงแตะน้ำแล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆตรงที่เป็นเงาตรงที่เป็นใบภาพก็จะมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับตรงต้นไม้ก็เอาน้ำไปเกลี่ยเพราะว่าต้นไม้บางส่วนมันก็มีสีดำที่เป็นสีระบายน้ำอยู่นะครับเมื่อเจอมันก็จะละลายแล้วก็มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับค่อยตวัดไปเรื่อยๆตรงไหนที่ต้องการให้เป็นมีความคมชัดก็เอาน้ำลงแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยจะเห็นได้ว่าภาพมันมีความชัดมากขึ้นนะครับเมื่อพอใจแล้วก็ลอกเทปที่ติดกันขอบไว้ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับหลังจากที่เอาไปใส่กรอบแล้วก็ได้ประมาณนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ